สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงชาวเทคอดอปทุกคนนะครับวันนี้มาแปลกนะคำพูดสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดคุยเรื่องการกู้คืนแบบ Instant Recovery พร้อมด้วยการทำ Live Migration นะครับฉบับสมบูรณ์นะสมบูรณ์ยังไงต้องฝากติดตามที่คลิปนี้นะครับเกริ่นก่อนว่าคาใจก็เลยอยากจะทำเพิ่มนะเกริ่นกับพวกเราก่อนว่าคาใจครั้งที่แล้วเราได้พรีเซนต์ได้ทำแลบให้ดูว่าการทำ instant recovery เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมมีประโยชน์ยังไงนะครับ instant recovery เนี่ยมันคือเท้าความนะมันคือการที่เราสามารถนะครับ restore ระบบให้สามารถทำงานได้เร็วที่สุดแต่นะครับมันจะมีข้อจำกัดอะไรนะครับปกติการกู้คืนระบบเนี่ยเราจะต้องทำการ restore data ที่มันอยู่ในถัง backup กลับคืนไปสู่ซอร์สไปสู่ destination ซอร์สคือถัง backup restore กลับไปยัง VMware หรือMicrosoft Hyper-V Data Store แล้วมันก็ค่อยจะใช้งานเปิดขึ้นมาซึ่งถ้าสมมติว่าข้อมูลเยอะนะครับมันก็จะต้องใช้เวลานานหรือนะครับต้องการนะครับระยะเวลาสั้นๆมีทางที่จะแก้ไขปัญหาเช่นนั้นได้ก็คือใช้ Instant Recovery เพราะมันจะไม่ทำการกู้ข้อมูลกลับไปยัง VMware นะครับให้ไปกองเพราะมันนานมันจะทำการนะครับ browse data store ซึ่งอยู่บนถัง backup ไปให้กับ VMware host VMware host ก็มีหน้าที่ในการใช้ CPU memory และ network นะครับแน่นอนว่าข้อดีก็คือมันสามารถที่จะขึ้นได้เร็วใช้งานได้เลยแต่มันก็มีข้อจำกัดนะครับข้อจำกัดที่ว่าก็คือนะข้อดีก็คือมันสามารถที่จะกู้คืนโดยเอา VMDK อยู่บนถัง Synology นั่นแหละไปเบราว์ให้กับโฮสต์ของ VM มันก็ power on ขึ้นมาได้นะครับแต่ระหว่างที่มัน power on อยู่การเขียนอ่านจะผ่าน network มาเขียนอ่านที่ disk VMDK ที่อยู่ในถัง Synology ถ้าถัง Synology ของเราเนี่ย Memory และ disk นะครับและ Network เร็วนะครับ Production ที่ขึ้นไปชั่วคราวนี้ซึ่งใช้เวลาไม่ถึง5นาทีแน่นอนนะครับมันก็จะถือว่า performance ก็จะดีมากหรือดีนะครับหรือถ้าสมมุติว่าถัง Synology เองก็อืดก็ช้าผลลัพธ์มันก็คือช้าแต่ได้แน่นอนคือได้ระบบขึ้นมาพร้อมใช้งานโดยที่ไม่ต้องรอ 3-4 ชั่วโมงคิดดูถ้าเป็นข้อมูลขนาดใหญ่ไฟล์ขนาดใหญ่นะครับอันนี้ก็ต้องแลกนะครับเพราะมี limitation อยู่นะครับแต่แก้ไขปัญหาเรื่องระยะเวลาในการคืนระบบนานนะครับคืนระบบนานก็ long time RTO อันนี้ก็เป็น low RTO ก็คือใช้เวลานิดเดียวโดยใช้ instant restore หรือ instant recovery นั่นแหละนะโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับใน lab นี้ที่บอกว่าสมบูรณ์มากขึ้นคือเราสามารถที่จะทำการทำ instant recovery ไปและในขณะเดียวกันเสร็จปุ๊บเราก็สามารถถ้าสมมติตอนเย็นนะโอเคก็คงหวังว่าพวกเราจะเข้าใจหลักการนะครับอันดับแรกสำคัญมันต้องมีหลักคิดที่ถูกต้องก่อนนะครับพี่ก็ต้องเน้นหลักคิดให้เข้าใจว่าบริบทมันคืออะไรแต่แน่นอนว่ามันช่วยกู้ชีวิตเราได้นะครับมันช่วยกู้ชีวิตเราได้เพราะหลักคิดสำคัญนะครับโอเคทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับเชิญชวนนะท่านไหนที่ดูช่อง Tech Adopt อยู่นะครับก็ฝากกด subscriber กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนหรือกด follow อะไรนะครับเพื่อที่จะได้รับข้อมูลความรู้เรื่องการ apply เทคโนโลยี apply IT หรือแนวความคิดด้าน IT เนี่ยให้กับพวกเราซึ่งมันมีคุณค่านะครับเพราะว่าเราทำงานเนี่ยสาระสำคัญของการทำงานเนี่ยนอกจากเรารู้เชิงลึกหรือเทคนิคด้านนั้นๆการเข้าใจภาพรวมในเชิงของระบบเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันยิ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสเต็ปอัพของชีวิตในการทำงานที่ซ้ำเหมือนกับช่วงแรกๆเราเป็นซัพพอร์ตเราก็รู้เยอะขึ้นเป็นเอนจิเนียร์ก็รู้เรื่องการออกแบบมากยิ่งขึ้นรู้เรื่องการไซซิ่งมากยิ่งขึ้นเพราะพอเราเป็นเอนจิเนียร์เราก็อาจจะดูเป็นซีเนียร์เอนจิเนียร์แล้วคุมได้หลายคนเป็นโปรเจกต์ลีดเดอร์โปรเจกต์แมเนเจอร์ทักษะมันเพิ่มพูนอย่างนี้พี่รักเองเนี่ยผ่านเรื่องพวกนี้มาต
ตลอดชีวิตการทำงานด้านไอทีดังนั้นถ่ายทอดเรื่องพวกนี้ให้พวกเราได้นะครับและแน่นอนว่าในปัจจุบันก็บริหารธุรกิจอยู่แล้วยิ่งเข้าใจเรื่องภาพใหญ่ภาพกว้างขึ้นมาอีกก็พวกเราก็จะได้ประโยชน์จากพี่ด้วยก็หวังว่าอย่างนั้นนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวที่คิดว่านะครับซึ่งอยากจะเอามาเปิดอยากจะมาเล่าสู่กันฟังมอบทักษะพวกนี้ให้เป็นถือว่าเป็นซอฟต์สกิลแล้วกันนะครับโอเคนะสามารถสนับสนุนพี่รักได้โทษทีสามารถสนับสนุนพี่รักได้นะครับโดยการที่กดจอยถ้าเห็นว่ามีอุดมการณ์เดียวกันนะครับอยากจะสนับสนุนช่อง Tech Adopt ก็มีเราแฟนบันธุ์แท้สาวก Tech Adopt แล้วก็ VVIP อันนี้ก็ฝากพวกเรานะครับสิ่งที่พวกเราได้ก็ขอให้ได้บุญด้วยกันในการทำวิทยาฐานนะโอเคไหมโอเคเราเข้าสู่เนื้อหาเราเลยนะแน่นอนว่านะครับพอเราจะทำแลบเรื่องนะ live migration นะแบบสมบูรณ์แบบของนะครับ Synology นี่คือทาง Synology ของเรานะครับเรามีเดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะตึ๊ดๆนะเรามี scenario ในการที่เราจะเดโมก็คือเรามีนะครับ backup system อยู่แล้วนะเรามี backup system อยู่แล้วณปัจจุบันนะครับก็สิ่งที่แตกต่างมาก็คือนี่ฮะผมได้มีระบบ vCenter เราได้ทำ vCenter ขึ้นมาก็คือ vCenter เครื่องนี้นะครับแล้วนะครับเดิมทีเนี่ยเราจะเข้า vSphere โดยตรงนะครับโดยเข้า 10.0.1.50 นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เราไม่ได้เข้าตรงๆเราเข้าผ่าน vCenter นะครับ vCenter ตัวนี้เป็น vCenter เวอร์ชัน8แล้วนะครับก็สิ่งที่เราแตกต่างสภาพแวดล้อมแตกต่างคือต้องมี vCenterเวอร์ชันอะไร edition อะไรล่ะ vCenter edition standard edition หรือ vCenter ที่เป็น foundation จริงๆ standard อาจจะแพงไป vCenter foundation รองรับได้สูงสุด4โฮสต์นะครับแล้วส่วน vSphere ก็เป็น vSphere ที่เป็น license standard แนะนำเป็น standard ถ้าเป็นตระกูลที่เป็น essential ทั้งหลายแม้กระทั่ง essential enterprise plus หรืออะไรพวกนี้ก็ไม่มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า storage vMotion ไม่มี storage vMotion ทำไม่ได้นะต้องเข้าใจก่อนนะครับและที่สำคัญก็คือว่านะครับพอแอดเข้ามาในระบบเนี้ยในการทดสอบจะสังเกตว่าเรามีเทสทำ Data Center จริงๆมันมีการทำคลัสเตอร์ได้แต่พี่รักไม่ได้ไปโฟกัสเรื่อง VMware และทำคลัสเตอร์นะครับก็เลยเราแอดโค้ดเข้ามาเฉยๆภายใต้ตรงนี้ก็ได้รับอิทธิพลเรื่องฟีเจอร์แล้วเรียบร้อยฟีเจอร์อะไรล่ะฟีเจอร์ที่ชื่อว่าเรามาดูนะมาที่ VM สัก VM หนึ่งเราจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Live Migration เราจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Change Storage Only หมายความว่าระบบที่เราเตรียมไว้เนี่ยมี Storage vMotion ถ้าไม่เจอก็แสดงว่าฟีเจอร์ของ License ของคุณอาจจะเป็นพวก Essential ซึ่งมันเป็นแค่ HA ธรรมดา HA มันแค่ Storage Share Storage อยู่ตรงกลางมีเซิร์ฟเวอร์1เซิร์ฟเวอร์2เห็น Storage เหมือนกันนะครับแต่จะไม่มีฟีเจอร์ว่า Storage ที่1ย้ายไป Storage ที่2ทำไม่ได้คุณจะต้องไป move แบบ manual เอานั่นคือขาดทุนเหมือนกันนะใครชอบซื้อแบบ Essential อะไรนะ Essential Kit Essential Enterprise อะไรเงี้ยอันนั้นขาดทุนเพราะสุดท้ายในที่สุดสมมติ Storage ต้นทางเต็มจะย้ายจากเกลี่ย storage ไปสู่อันอื่นคุณทำไม่ได้เห็นไหมการเข้าใจกับไม่เข้าใจมันต่างกันนะอันนี้เกิดให้ฟังทีนี้เข้าสู่เนื้อหาก็ตรงที่เราเข้ามาที่สภาพแวดล้อมของเรานี่ฮะเรามี backup นะครับเรามี backup นะ TA-DC นะครับ TA-DC 1นะครับ TA-DC 1อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามี2 manual backup ไว้นะครับเข้ามาดูก็เนี่ย backup สดๆร้อนๆเลยวันนี้เองเนี่ยตอน9โมงนะครับ4นาที10วินาทีนะครับตัว active backup for business เนี่ยมันใช้VMware Checkbox tagging ในการ backup ดังนั้นเป็น incremental forever อยู่แล้วนะมันก็จะเร็วอยู่แล้วนะครับ
ตราบใดที่ full backup ไม่ตายก็ restore ได้นะครับทีนี้เราก็จะมาทำการ restore ก็แน่นอนว่าคุณเรียนรู้เรื่อง tool แล้วใช่ไหมจากที่มาดู lab พี่อ่ะคุณก็มาคลิกนะ restore นะเดี๋ยวนะนะครับ recovery คุณคลิก restore เมื่อกี้คลิกตรงไหนฮะผมต้องอยู่ตรงเซิร์ฟเวอร์ที่จะ restore นะผมก็ restore กลับมาผมจะ restore แบบไหนฮะผม restore point ล่าสุดนี้นะครับผมก็เลือกแล้วก็ next เราจะใช้ recovery VMware แน่นอน VMware อยู่แล้วนะเราก็จะใช้ instant restore นี่แหละหรือ instant recovery นะถ้า VM เขาใช้ instant recovery ยี่ห้ออื่นๆก็มีคำว่า instant แน่นอนนะไปดูว่าพวกเราใช้ซอฟต์แวร์แบ็กอัพอะไรโอเคไหมมันมีคำอธิบายในตัวมันอยู่แล้วนะครับว่า this method provide limit IO truth นะครับ throughput ไม่ใช่ throughput until migration to the virtual machine back to the production environment ก็แน่นอนเข้าใจข้อจำกัดตรงนี้ว่ามันไม่เท่าแน่นอนแต่มันช่วยชีวิตใช่ไหม next ไปเราไปตรงไหนนะครับ TADC 1มันอยู่ตรงนี้ TADC 1มันอยู่ตรงนี้นะครับสมมติว่ามันเกิด accident จริงๆนะครับมันเกิด accident จริงๆสมมติว่าพี่รักขอแบบปิดมันไปก่อนนะแล้วก็พี่รักก็ขอเกิดจำลองการเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ลบเลยมันก็ลองจุน TADC 1หายไปแล้วครับพวกเราหายไปแล้วนะในเชิงการเกิดอุบัติเหตุของระบบหรือเกิดปัญหาใดๆก็ตามแต่เคสนี้คือแอดมินดันอะไรก็ไม่รู้เกิดอุบัติเหตุแล้วเออร์เลอร์แล้วไปลบเรื่องใหญ่ทำไงดีนะครับก็กลับมาที่ instant recovery โอเคปกติพี่รักจะใช้แบบเทสก็คือ restore ไปที่ different นะครับแต่เคสนี้หนักหน่วงกว่าคืออยากจะเอาคืนไปเลยที่เดิมนะครับก็เช็คโอเค IP นี้ไปเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ resource pool คือ50 VLAN network คือตัวนี้นะไปเปลี่ยนภายหลังได้แล้วก็ถ้า restore ไปแล้ว automatic เลยนะครับที่จะ power on ปุ๊บจะสังเกตนะว่ามันไม่มีการแจ้งเตือนว่าเราจะ live migration ไม่ได้เหมือนคลิปก่อนมันเนียนเลยเห็นไหมพอเราทำผ่าน vCenter มันจะเนียนเลยนะครับดันไปเลยครับก็ initial นะครับระยะเวลา restore กลับขึ้นไปมันจะแทบไม่ต้องใช้อะไรมากเพราะหลังจาก restore ปุ๊บเขาจะมาทำการสร้างนี่นะครับเนี่ยอันนี้อาจจะมี error อยู่ error จากฝั่ง VMware เขาบอกว่าไงนะเขาบอกว่า already exist เดี๋ยวขอไปดูหน่อยว่ามันคืออะไรนะครับมันอาจจะจำเรื่อง data store เดิมไว้ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยมันจำว่ามี data store นี้ผมขอ unmount ไปก่อนนะครับวิธีการแก้ปัญหาคือ unmount ไปกันเนี่ยไม่มีทีนี้กลับมาใหม่นะก็ขอดูหน่อยเนื่องจากมัน error ไปแล้วนะครับเราก็แก้ปัญหาโดย cancel ก่อนนะครับ cancel ก่อนเห็นไหมนี่ก็การทำแลบสดนะเคลียร์การทำแลบสดมันก็จะเห็นว่าต้องพร้อมยอมรับว่าพี่เองก็อาจจะผิดพลาดได้นะพวกเราแต่ว่าจากการทดสอบมานะครับในเวลาอันที่สังเกตสังการจากประสบการณ์ด้วยมันไม่ได้ยากอะไรถ้าเราจับจุดได้นะก็กลับมาสู่คอนเซปต์สเต็ปเดิมเพราะว่ามัน error นะ next นะครับ original นี่แหละนะดันไปเลยแต่ไม่ได้ติ๊ก power on นะครับเดี๋ยวขอให้เขา restore ไปเดี๋ยวพี่ไปถ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพี่ไป power on เองนะครับนี่ 99% ถ้ากลับมาดูนะอันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนี่เห็นไหม completely แล้วนะโดเมนเราขึ้นมาแล้วแต่มันไม่ power on พี่ก็ต้องมา manual power on เมื่อกี้ลืมติ๊กให้มัน power on automatic นะครับนี่ก็ power on นะในขั้นตอนที่เขาทำตรงนี้นะมันมี error ตรงนี้ใช่ไหม alarm เดี๋ยวมาคลิก alarm ก่อนนะต้องตอบคำถามเขาก่อนนะครับ this virtual machine might have been moved copy yes นะหรือ move ก็ได้ตอบคำถามปุ๊บมันจะ power on ได้มันจะ power on ได้
copy ก็ได้นะเมื่อกี้ config นะครับอันนี้เรา move มาเลย move มานี่นะครับ ก็จะขึ้นมานะก็จะขึ้นมานะถ้ามาดูดีๆเนี่ยมันจะต่างจากตรงนี้เห็นไหมตรงนี้จะมีครั้งก่อนถ้าไปดู lab ก่อนนะไอ้ตรงนี้มันจะเป็นสีเทาแบบนี้มันจะเป็นสีเทาแบบนี้มันจะถูก disable ไม่ให้คลิกแต่ lab นี้ต่างกันกับเมื่อสักครู่นะครับหน้าที่ก็นะตอนนี้ storage QNAP ไม่ใช่ QNAP สิ Synology พี่รักก็กำลังอ่านข้อมูลอยู่ดังแค่นิดนึงอยู่บนโต๊ะนี่แหละนะอยู่บนโต๊ะนี่แหละฝั่งนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะดีเทลมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยระยะเวลาในการทำ instant recovery 10 วินาทีหมายความว่านี่เห็นไหมถ้าคุณลองไป restore แบบ full recovery สินะครับแต่เท่าที่เทสครั้งที่แล้วก็10 นาทีก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะแต่ว่าถ้าลองดูว่าข้อมูลมันเยอะๆแล้วคุณไปใช้วิธีการแบบ full recovery นะอันนี้มันเป็นประสบการณ์ของคนที่ดูแลระบบแบ็กอัพทดสอบเข้าใจดีถึงฟีเจอร์นะครับแล้วเมื่อเกิดวิกฤตมาวิธีคิดประสบการณ์มันจะช่วยให้ผ่อนหนักเป็นเบานี่แหละทำไม Tech Adopt ถึงทำแบบนี้ลูกค้าของ White Solution เองเนี่ยนะก็ให้เครดิต White Solution นิดนึงนะเนี่ยลูกค้าของ White Solution เองเนี่ยเนื่องด้วยไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์โซลูชันอะไรก็ตามซิสเต็มอะไรก็ตามที่เป็นซิสเต็มระบบนะครับWhite Solution เองทำ lab เยอะมากนะครับเพราะเราเข้าใจดีว่าลูกค้าไม่ใช่จะต้องไปซื้อของใหม่มาแก้ไขปัญหานะไม่ใช่จะต้องแก้ไขปัญหาโดยเอาของใหม่มาซื้อของใหม่มาโดยที่ร้ายแรงปัญหาร้ายแรงมากคือคุณยังไม่รู้เลยต้นตอของปัญหาของคุณคืออะไรแล้วเอาของใหม่มามันแก้ไขปัญหาได้มันก็ดีไปแต่มันไม่เสมอไปหรอกเพราะว่าที่ผ่านมาจากที่เจอลูกค้าเยอะแยะมากมายเนี่ยเอาของใหม่มามันปัญหามันไม่ได้อยู่ที่performance ของฮาร์ดแวร์ปัญหามันอยู่ที่ระบบคำถามคือเอาของใหม่มาก็ได้แค่ของใหม่ปัญหามันยังคงอยู่ไหมมันก็คงอยู่นั่นมันคือการแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะกลับมาที่ตรงนี้เห็นไหมกลับคืนมาแล้วนะผมขอนะครับเข้าไปนะครับระบบก็ยังจะใช้งานได้ปกตินะระบบใช้งานได้ปกติเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะเนี่ยระบบใช้งานได้ปกตินะครับทำไมพี่รักกล้าทำอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเผื่อมีคำถามก็เพราะว่าก็ต้องบอกว่ามีความเข้าใจดีและทดสอบบ่อยๆพอทดสอบบ่อยๆเรามีความรู้จริงเราทดสอบสมมติฐานเราทดสอบใน lab นะครับพี่เองก็เวลาดีไซน์ระบบให้ลูกค้าเนี่ยมันไม่ต้องมันจะคมมันจะแก้ไขปัญหาได้จากจุดถ้าคนไม่รู้เนี่ยก็คือการเดากันมั่วนะครับแต่เราไม่เคยเสนอว่าจะทำอย่างนี้มันต้องท่าผมจะไม่มีนะครับการทำงานกับพี่รักเองจะไม่มีเรื่องท่าจะบอกไปเลยว่ามันทำอย่างนี้ได้มันทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหานะครับบางคนเขาอาจจะไม่กล้าทำแต่เรากล้าเพราะว่าแน่นอนว่าเรามีประสบการณ์เราเคยทำลงมือมาแล้วแล้วก็ซักเซส100%ซักเซส100%ได้ยังไงก็เราไปเก็บข้อมูลเยอะลงรายละเอียดงานพวกนี้เป็นงานสำคัญมันเป็นงานคริติคอลคุณจะทำงานคริติคอลแบบไม่มีข้อมูลแบบลวกๆนะครับสำหรับผมไม่เคยมีเวนั้นนะครับแต่ถ้าคุณเจอคนแบบนั้นก็พึงสังวรว่าอันตรายมาถึงแล้วนะทีนี้เนี่ยโอเคโดเมนคอนโทรลเลอร์มีนะครับนะเท่านี้เหมือนเดิมเลยผมคอนฟิกกลับไปโดเมนคอนโทรลเลอร์ที่2ได้ไหมได้ปกตินะครับเช็คซิว่ามีเออร์เลอร์ไหมลองเช็คซิมือมันแข็งเชียงใหม่หนาวแล้วช่วงนี้โอเคนั่นแหละนี่ DC1 เนี่ยเป็น Forest ได้ทำเนี่ยเห็นไหมโอเคกลับมาแล้วนะแล้วทีนี้ไฮไลท์จะอยู่แค่ตรงนี้ฮะแต่อธิบายให้ดูเยอะเพราะว่าอะไรก็ต้องสมจริงในบริบทนะครับตอนนี้เนี่ยมันใช้ถัง Synology ครับทุกคนเนี่ยมันเบราว์มา
มาดู Data Store เนี่ยมันจะ browse เจ้านี่มาเห็นไหมนะครับใช้ NFS เป็น Network File System เนาะใช่แล้วเนี่ยมัน browse นี่มาเห็นไหมมันเขียนอ่านโดยใช้ CPU RAM Network ของ host แต่ Data Store อยู่บน Network วิ่งไปบน Network มันก็เหมือนกับเราอะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่เรา browse NFS storage มาแล้ว storage มันก็อยู่บน Synology หรือ NAS ตัวอื่นมันก็คอนเซ็ปต์เดียวกันนั่นแหละมันถึงทำได้เข้าใจไหมมันไม่ได้แปลกนะเรื่องพวกนี้นะครับนะแต่มีมูลค่ามีราคาแน่นอนนะทีนี้เราก็โอเคหลังจากที่ขึ้นมาแล้วระบบปกติ Scenario คือระบบปกตินะครับ User ก็ใช้งานได้เลยโดยมีดาวน์ไทม์สั้นสุดๆไม่กี่นาที1นาที5นาทีไม่ถึงด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ย10วินาทีบอกให้เลยว่า 1-2 นาทีจบใช้งานได้เลยถ้า AD ล่มเนี่ย AD มันไม่ได้มี workload อะไรเยอะพอเวลาผ่านไปช่วงเย็นเราก็มาทำmigration ไปเปิดไป production data store นี่แหละดันเนี่ยมันก็จะทำการ migration นั่นเลยฮะเห็นไหม migrate ไปแล้วนะมาดูที่ฝั่ง vCenter ฮะเนี่ยสเต็ปนี้คือการทำ storage vMotion โดยใช้ฟีเจอร์ของ vSphere standard ขึ้นไปและ vCenter foundation ขึ้นไปโอเคไหมเนี่ยแล้วถามว่าถ้าคุณมีพวก vSAN หรือทำได้ไหมทำได้เพราะ vSAN มันไลเซนส์มัน Enterprise อะไรด้วยซ้ำ Enterprise Plus เลยด้วยซ้ำมั้ง vSAN นะครับ vSAN บวกจริงๆ vSAN ก็อาจจะบวก vSphere standard ก็เป็นไปได้นะครับแล้วถ้าเป็น Hyper Converged ของ VMware ตัวใหญ่กว่าอย่างเช่นอะไรนะSCI ล่ะนะไม่ยี่ห้อนะ SCI ล่ะใช่ไหมก็ได้เพราะมันก็คือ VMware คือกันนั่นแหละนะเนี่ยเห็นไหมก็จะทำการ storage vMotion ระหว่างนี้เกิดอะไรขึ้นระหว่างที่มัน storage vMotion อยู่ใช้ได้ปกติระบบก็ปกติเห็นไหม no downtimeนะเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่ลักษณ์จะค่อยมาสรุปให้ดูนะคำถามก็คือว่า RTO ของเราตอนนี้เป็นเท่าไหร่จริงๆ RTO ของเราไม่ใช่ขั้นตอนที่รอตอนนี้อยู่นะ RTO ของเราเนี่ยคือ10วินาทีเมื่อกี้10วินาทีนะที่เรา recovery กลับมาเนี่ย RTO เมื่อกี้เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับในแง่ของระยะเวลา migration กลับคืนไปเนี่ยถือว่าเป็น RTO ไม่เป็นละเพราะว่าอะไรเราได้ recovery และ user ได้ใช้งานแล้ว RTO เราจึงสั้นโคตรแต่ระหว่างนี้มันคือแค่ performance ในการที่บอกว่านะครับจาก storage ที่เรามีกลับไปมันเท่าไหร่แต่ถ้าคุณทำ full restore full recovery ทั้ง stock ทั้งTA-DC 1เมื่อสักครู่กลับไปนะครับแล้วระบบระหว่างนี้ที่ restore กลับไปเกิดใช้งานไม่ได้นะครับยังคงต้องรออันนั้นเรียกว่า RTO อีกแบบมันคือ RTO ดังนั้น RTO มันจะสั้นหรือยาวอยู่ที่ methodology วิธีคิดเทคนิคที่ใช้ถ้าคุณเข้าใจ apply ได้นะครับ RTO ของคุณก็สั้นจุดจูเห็นไหมเมื่อกี้เลยให้1นาทีแล้วกัน10วิมันเบอร์ไปซึ่งมันก็ทำได้จริงๆที่พี่ลักษณ์ทำแลบให้ดู10วิขึ้นมาแล้วพร้อมใช้งาน user ไม่มีผลกระทบแต่ในขณะเดียวกันคุณไม่รู้ไม่เข้าใจทำไม่เป็นคุณมาเลือก full recovery นะครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังไม่เสร็จอันนั้นคือเกิด downtime 30 นาทีและถ้าสมมติว่างานนี้เป็นงาน database ล่ะเขาต้องคีย์ข้อมูลด่วนๆและ transaction ใน1นาทีเนี่ยมหาศาลหรือคุณทำไงคุณก็ต้องออกแบบถังแบ็กอัพถังเก็บข้อมูลให้มีประสิทธิภาพสูงเร็วพอๆกับโปรดักชันเลยยิ่งดีสำหรับระบบสำคัญคุณจะแบ็กอัพข้อมูลสำคัญลง SSD ได้ไหมปัจจุบันไม่ได้ราคาแพงถ้าดีไซน์ได้และทำได้โคตรเจ๋งเพราะว่าเกิดปัญหามาโปรดักชันพังสมมติคุณดีไซน์ว่าเซิร์ฟเวอร์โปรดักชันเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวนะครับมันก็ไม่ได้พังง่ายๆหรอกคุณอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์สำรองอยู่เครื่องที่2นะครับคุณก็รีสโตร์ไปได้แต่เซิร์ฟเวอร์มันไม่ได้พังง่ายๆVM มันคอร์รัปได้ถ้าเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นยังคงอยู่
คุณใช้ instant recovery restore ขึ้นไปแบบที่พี่ลักษณ์กำลังทำให้ดูเนี่ยมันจะใช้เวลาสุดยอดในการที่จะสั้นสุดๆแล้วก็เวลา user ใช้งานแทบจะไม่มีโมเมนต์ความรู้สึกว่ามันแหลกหรือมันช้าเลยนะเน็ตเวิร์กถ้าคุณเป็นเน็ตเวิร์กข้างหลังบ้าน10กิกหรือทำ LACP อยู่แล้ว1กิกเวิร์กโหลดเราเอาอยู่จากการประเมินบอกเลยว่าสุดยอดเหลือนะ5 นาทีแล้วนะเนี่ยแต่ไม่มีดาวไทม์นะไม่มีดาวไทม์เห็นไหมยังคลิกได้ปกติเนี่ยมันเหนื่อยไหมมันอืดไหมไม่อืดนะไม่อืดนะอย่างเงี้ยนิดหน่อยมีบ้างนะเพราะว่าเน็ตของผมเองเนี่ยถึงแม้มันจะประสิทธิภาพดีแต่มันก็ไม่ใช่แบบ the best นะเนี่ยเห็นไหมได้หมดเนี่ยความรู้สึกของพวกเรามันกระตุกไหมมีจังหวะบ้างเนี่ยจังหวะนี่เห็นไหมก็มีแหลกแต่ว่าเซอร์วิสใช้งานได้ไหมได้เนี่ยขึ้นมาแล้วเห็นไหมมีแหลกบ้างนิดหน่อยนะครับไม่แหลกเลยก็มันคือ NAS นะอันนี้รุ่นอะไรวะเดี๋ยวนะรุ่นอะไรเนี่ย DS 920 plus รุ่นที่พี่รักใช้คือ DS 920 plus นะครับไปบนดีเทลสถานะการ restore เขาบอกว่า migration ได้ 47% อันนี้ 48อันนี้ 48เห็นไหมฮะตรงกันผมว่า tools ของ Active Backup for Business ของ Synology เนี่ยค่อนข้างที่จะดีแต่ก็ต้องบอกนะว่าเขา restore ได้ 1 restore VM full จะใช้ full แบบ instant recovery instant restore แบบนี้หรือ full VM กลับไปเขาได้แค่2แบบอีกแบบหนึ่งคือเขาสามารถ restore แบบ granular restore สำหรับไฟล์ได้เหมือนกับอยากได้ไฟล์เป็นไฟล์คืนไม่ต้อง restore ทั้งหมดก่อนเอาเป็นไฟล์นั่นแหละเขาทำได้แต่จะให้เข้าไป restore แบบ Oracle Database SQL Server Database อะไรเงี้ยไม่ได้แต่ถามว่าถ้า SQL Server Database มันอยู่ใน Virtual Machine นั้นๆถ้าเรา restore ขึ้นมานะครับหรือ instant recovery ขึ้นมาเรา export data ออกมาระหว่างเนี้ยทำได้ไหมก็ทำได้นะก็ทำได้มันอยู่ที่เทคนิคการ apply แล้วล่ะไอ้ตรงนั้นนะครับอยู่ที่พวกเราแล้วนะครับพี่ก็ให้แนวทางไปเมื่อกี้นะครับ migration เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาจริงๆมันเสร็จแล้วนะแต่มันขึ้น 54% อยู่จริงๆเสร็จแล้วนะเมื่อกี้มีการ swap session ภายในวินาทีนะครับ swap session ภายในวินาทีมาดูนะครับว่าถ้ามันเสร็จ 100% มันจะเปลี่ยน setting นะครับตอนนี้คงยังไม่เสร็จ 100%ได้ 55% แหละแต่เมื่อกี้เนี่ยในเชิงของ Data เนี่ยมันมาหมดแล้วแต่ตอนนี้มันคงกำลังจัดการเรื่องโครงสร้างอยู่รอสักครู่นะครับสามารถเช็คได้เบื้องต้นก็ตรงเขายังไม่ให้ edit setting ยังไม่เสร็จนะเขาจะล็อกการปรับเปลี่ยนค่าอะไรอยู่อันนี้มันจะบอกเลยนะอันนี้แหละที่ผมบอกเมื่อกี้ there is exiting remote console connect process รอแป๊บหนึ่งนะครับ59% ละนี่ถ้ามาดูนะว่าเครื่องนี้เนี่ยถ้าเข้ามาดูใน Virtual Machine นี่จะสังเกตว่ามันมีต้นทาง Data Store ปลายทาง Production Data Store ซึ่งมันกำลังทำอยู่ได้ 61% ไม่มีดาวไทม์เห็นไหมตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วครับผมให้ดูดีเทลนี่ฮะใช้เวลาในการ recovery นะครับ data ของ TA-DC1 เนี่ยนะครับซึ่งเป็น VMware test ที่อยู่ในคอร์สเรียน Windows Server 2022 ที่ผมสอนนะครับแต่เคสนี้คือเนื่องจากมันเป็น instant restore หมายความว่ามันดาวน์ไทม์สั้นเมื่อกี้นี่ไม่ถึง1 นาทีก็ create แล้วก็ power on ขึ้นได้แล้วนะครับแต่พอถึงตอนเย็นเราก็มาทำการ migration ก็ปล่อยให้เขาทำไปครับ34 นาทีไม่มีผลกับ downtime no downtime เพราะ production ได้รันอยู่แล้วนะครับ
มาฝั่งที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ DC1 ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วใช้งานได้ปกติเนี่ยนะซึ่งมันใช้งานได้ปกติตั้งแต่แรกแล้วมันใช้งานได้ปกติตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับนะทีนี้ก็มาดูว่าเนี่ย Data Store ของเขาเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้เนี่ยเขามี Data Store 2 ตัวก็คือมี Data Store ที่ชี้มาที่ฝั่งเนี้ยฝั่ง Synology พอเขาทำเสร็จนะครับระบบมันก็คัดออฟ Data Store ที่เป็นบน Synology ออกไปก็จะเหลือแค่ Data Store ของ Production Storage แล้วนี่ฮะเป็นการเดโมที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับดังนั้นถ้าเราเองนะครับเป็น IT ที่ดูแลระบบ IT ให้องค์กรแล้วเป็นคนจัดการระบบสำรองข้อมูลภายในองค์กรของเรานะครับโดยเฉพาะคุณมี Synology นะครับนะถ้าไม่อยากทำเองติดต่อพี่รักมาก็ได้นะทีมงานรู้เรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้ดีเพราะเราเทสเราขายให้ลูกค้าแล้วนะครับอาจจะซื้อSynology จาก Byte Solution นะครับก็เป็นบริษัทที่สนับสนุนพี่รักอยู่ที่ให้ทำคอร์สพวกนี้มาเล่าสู่พวกเราฟังก็ได้นะครับส่งของไป Remote Installation Implement นะแต่ถ้าพวกเรานะครับทำเองก็ตามสคริปต์ได้เลยก็ตามสบายไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นคลิปที่ Present Demo Lab การใช้ Synology Active Backup for Business ในการทำ Instant Recovery หรือ Instant Restore สมบูรณ์แบบนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่านะจะเกิดประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับฝากกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้และมันเกิดประโยชน์กับพวกเราอันที่2ก็คือฝากกดนะครับติดตามหรือถ้ามันตรงจริตกับพวกเราอยากให้ช่วยสนับสนุนช่อง Tech Adopt ครับคุณจะได้อะไรแหละก็ขอให้ได้บุญทางวิทยาทานไปด้วยกันแล้วก็พี่เองก็มีพลังในการที่จะมาเอาหัวข้อพวกนี้นะมาคุยให้พวกเราฟังเรื่อยๆมันจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแน่นอนว่าช่อง Tech Adopt ไม่ใช่ช่องมา troubleshooting ปัญหาให้คนที่เข้ามาคาดหวังอย่างนั้นนะครับแต่มาแชร์ความรู้ก็ฝากพวกเรากดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะครับเพราะช่องแบบนี้เท่าที่พี่ดูมันไม่ค่อยมีหรอกนะมีแต่ช่องที่เน้นรีวิวอุปกรณ์แต่พี่รักก็ไม่ถนัดเรื่องนั้นนะครับรีวิวอุปกรณ์ก็ถือว่าเป็นศาสตร์หนึ่งนะผมไม่ถนัดแบบนั้นนะโอเคครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ